แนะนำเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับชุดคำสั่ง edit drawing ว่าใช้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Object Teaching ครับวันนี้อาจารย์จะมาสอนโปรแกรมแอปพลิเคชันใน iPad เพิ่มเติมนะครับจากคลิปที่แล้วก็คือเจ้า Procreate ครับคลิปที่ผ่านมาอาจารย์ทำเกี่ยวกับการหาพื้นที่หรือสัดส่วนในการเขียนภาพ Perspective ด้วยโปรแกรม Procreate ไปแล้วนะครับคราวนี้คลิปนี้เนี่ยอาจารย์จะมาแนะนำเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับชุดคำสั่ง Edit Drawing ว่าใช้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆถามอาจารย์มาว่าถ้าจะเขียนแปลนหรือหาสัดส่วนด้านอื่นๆใน Procreate ทำได้หรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเครื่องมือ Drawing Guide เนี่ยเขาทำได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับเรามาดูที่ Procreate นะครับเมื่อเราเปิดเข้า Procreate นะครับให้เรากดบวกแล้วก็ใช้เป็น A3 เนาะอาจารย์เป็น A3 นะครับคราวนี้เรามาดูครับว่าเจ้า Procreate นะครับเข้าที่รูปประแจไหมครับตรงนี้เข้าที่หัวข้อ Canvas แล้วก็เปิด Drawing Guide ขึ้นมาครับแล้วเราก็เข้า Edit Drawing Guide จริงๆอาจารย์ทำคลิปไปแล้วนะครับซึ่งสอนวิธีการเขียนแปลนนี่แหละเพียงแต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยโดนลิขสิทธิ์เรื่องเสียงบางอย่างครับคลิปก็จะเสียงขาดหายไปบางช่วงบางตอนนะครับก็ถือว่าคลิปนี้อาจารย์มาซ่อมคลิปนั้นไปในตัวแล้วกันแล้วก็เพิ่มเติมเทคนิคต่างๆเข้าไปแล้วกันนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราใช้ Perspective นะครับก็คือการกำหนดจุดเห็นไหมการกำหนดจุดแบบนี้นะครับโอเคคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของ TrueGrid ครับ TrueGrid เนี่ยจะเป็นตารางซึ่งตารางตัวนี้ของ TrueGrid เนี่ยเราสามารถนะครับดูที่กริดไซส์เห็นกริดไซส์ไหมครับกริดไซส์ติ๊กที่ตัวเลขด้านหลังครับเขาจะขึ้นเครื่องมือให้เรากำหนดจำนวนช่องมีหน่วยเป็นพิกเซลเป็นอินช์เซนติเมตรแล้วก็มิลลิเมตรอาจารย์จะใช้เป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับแล้วก็ให้ช่องเป็นเลข1นั่นหมายความว่า1ช่องเท่ากับ1เซนณตอนนี้นะครับเมื่อเทียบกับกระดาษ A3 เสร็จแล้วเราก็กดดันตารางตัวนี้เราสามารถเทียบมาตราส่วนได้อย่างไรครับเราสามารถเทียบมาตราส่วนได้อย่างไรเราเทียบ1ตารางเท่ากับมาตราส่วนเมตรเซนได้เลยครับเช่นครับอาจารย์ขออนุญาตนะ1ช่องสมมุติว่า1ช่องตรงนี้เราบอกว่า1ช่องนี้เท่ากับ1เมตรก็ได้ถ้าเราเอา2ช่องต่อกันก็จะเท่ากับ2เมตรถูกไหมครับหน่วยเป็นเมตรนะแล้วถ้าเราปรับให้เขาเรียกว่าแทนที่จะ1ช่องนะครับ1ช่องเป็น1เมตรเราเปลี่ยนเป็น4ช่องย่อยรวมกันเป็น1เมตรแทนล่ะงานของเราก็จะมีหน่วยมาตราวัดที่ขนาดใหญ่ขึ้นถ้าผมเขียน2ช่องนี้ก็จะกลายเป็น2เมตรตรงนี้ก็จะกลายเป็นนั่นหมายความว่าเราสามารถหามาตราส่วนด้วยเจ้าตัวตาราง TrueGrid แบบนี้ครับเราสามารถหาได้แบบนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะเขียนแปลนสมมุติเราจะเขียนแปลนในนี้นะครับโดยที่ให้มันมีมาตราส่วนด้วยไม่เล็กจนเกินไปเราก็ใช้วิธีนี้ได้ครับดูนะสมมุติถ้าผมต้องการแปลนขนาด4เมตรคูณ4เมตรใช่ไหมผมก็จะมาดูแล้วว่าผมควรจะเอา1ช่อง1เมตรหรือผมควรจะเอา4ช่อง1เมตรถ้าผมใช้4ช่องเป็น1เมตรนะครับผมใช้สีเขียวนะอันนี้เท่ากับ1เมตรผมต้องการ4เมตรคือกี่ช่องครับ2 4 6 8 8ช่องครับ4เมตรคูณ4เมตรเราก็จะได้ขนาดกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ที่4คูณ4นะครับด้านนี้4เมตรถ้าเราเทียบมาตราส่วนแบบนี้นะด้านนี้4เมตรอันนี้เราก็มาดูที่ขนาดไซส์กระดาษครับว่าขนาดกระดาษ A3 เราเนี่ยเราต้องการเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับต้องการเป็นขนาดเท่าไหร่ยิ่งถ้าตารางนะครับมีขนาดเล็กมันก็จะซอยเขาเรียกว่าอะไรดีแบ่งแยกมาตราส่วนเพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับแบ่งแยกอย่างไรแบบนี้ครับถ้าดูตัวนี้นะครับ4ช่องเล็กรวมกันเป็น1ช่องใหญ่เท่ากับ1เมตร
นั่นหมายความว่าครึ่งหนึ่งแบบนี้ช่องเล็กจะเท่ากับ50ถูกไหมครับเราก็จะแบ่งพื้นที่ย่อยได้แล้วเมตรหนึ่งก็เหลือ50แล้วถ้าจะเอา25ล่ะ25คืออะไรครับ25คือการเอาช่องเล็กมาแบ่งครึ่งครับเห็นไหมคุณก็จะได้25ถูกไหมแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะได้ตัวเลขที่น้อยลงไปกว่านั้นล่ะก็เอา1ช่องเล็กนี่ครับที่มันคือ50มาแบ่งครึ่งคือ25แล้วก็แบ่งครึ่งของครึ่ง25เห็นไหมครับตัวนี้คือ25อันใหญ่นะอันใหญ่คือ25ครึ่งหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งเท่ากับ12.5 เซนนะเห็นไหมครับเราก็จะสามารถย่อหรือไม่ใช่ย่อสิเขาเรียกว่าเทียบมาตราส่วนง่ายๆด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับทำไมอาจารย์ถึงทำแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเซตแปลนนะครับเราอาจจะมีโต๊ะมีตู้มีอะไรที่ขนาดไม่ใช่เมตรคูณเมตรนึกออกปะสมมุติว่าอันนี้คือ4เมตรใช่ไหมแปลนนี้คือ4เมตรนะครับช่องตรงนี้เท่ากับ1เมตรถ้าผมอยากได้ตู้หรือเฟอร์นิเจอร์ที่ขนาด50เซนเห็นไหมครับผมก็จะได้กล่องขนาด50เซนถ้าผมใช้เตียง2เมตรคูณ2เมตรใช่ไหม2เมตรคูณ2เมตรเตียงโต๊ะหัวเตียงแบบนี้ครับผมก็สามารถวาดแปลนขึ้นมาได้ด้วยการเทียบมาตราส่วนง่ายๆแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นการเซตแปลนด้วย Procreate ก็จะมีความคลาดเคลื่อนของขนาดสัดส่วนที่น้อยมากๆเพราะว่าเราเทียบมาตราส่วนเป๊ะๆแบบนี้นะครับไม่ต้องใช้ไม้สเกลเพราะเราสามารถเอาเจ้าตารางตัวนี้เป็นสเกลได้เห็นไหมครับง่ายๆแบบนี้เลยนี่คือวิธีการสร้างขึ้นมาเป็นแปลนคราวนี้สมมุติว่าถ้าเราสร้างเป็นแปลนจริงจังล่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับการขอเพิ่มเลเยอร์นะแล้วเดี๋ยวจะขอปิดเลเยอร์นี้ก่อนนะครับผมร่างคร่าวๆโดยการที่ผมไปเปิดเลือกที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับแตะ1ทีนะครับ1ทีปุ๊บเปิดโหมด drawing axis ขึ้นมาก่อนเพื่อที่เราจะล่างเส้นตรงเห็นไหมครับเพื่อกำหนดหาระยะก่อนผมเอา4ช่องเท่ากับ1เมตรเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมาตราส่วนนะเป็น8ช่องเท่ากับ1เมตรผมใช้เป็น8ช่องเท่ากับ1เมตร8ช่องผมเท่ากับ1เมตรก็เท่ากับ1เมตร2เมตร3เมตร4เมตร4ดูนะครับเราก็จะได้เห็นไหมขนาดทั้งหมด4เมตรซึ่งผมแบ่งไว้ก็คือแบบนี้
ผมจะตีตารางเป็นกริดให้ดูนะครับเห็นไหมครับแต่ละช่องเท่ากับ1 เมตร1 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 เมตรเพราะรวมกันเท่ากับ4 เมตรเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเองครับการเทียบมาตราส่วนเพื่อหาขนาดในการเขียนแปลนก็จะทำง่ายๆแบบนี้นะครับโอเคขอปรับตรงนี้เพิ่มนิดนึงบางๆหน่อยครับผมเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำเส้นจริงผมทำเส้นจริงนะเห็นไหมครับการทำเลเยอร์มันช่วยให้เราปิดหรือเปิดเลเยอร์หรือทำ opacity layer ให้มันเป็นเหมือนเส้นร่างให้เราได้นะครับคราวนี้ดูนะครับเราเซตแบบนี้นั่นหมายความว่าถ้าเราจะหา10 เซนหายังไงสมมติผมจะทำผนังหนา10 เซนใช่ป่ะเรา4 ช่องเท่ากับ1 เมตรใช่ไหมเท่ากับ2 4 6 8เราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งคือ50 เซนอันนี้คือ25เราก็จะกะได้ว่าครึ่งหนึ่งของ25คือ 12.5 เห็นไหมครับโดยประมาณแบบนี้มันคือครึ่งหนึ่งของเจ้ากล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมครับได้กรอบเป็นแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูครับเสาสมมติจะเขียนเสาผมสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่ก่อนนะผมเปลี่ยนชื่อโดยที่แตะคำว่าเลเยอร์นะครับแล้วผมก็เข้าคำว่า rename ผมใช้เป็นคอลัมน์01เดี๋ยวมาดูนะครับผมจะทำเสายังไงทำไมผมถึงต้องตั้งเลเยอร์ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่านะครับผมจะหาเสาที่ขนาด20 เซนก่อนแต่เปิด drawing assistant นะครับดูนะครับผมจะได้เสาขนาด20จริงๆมันก็25 เซนนี่แหละก็ใกล้เคียงนะครับแล้วผมกดที่ลูกศรตัวนี้นะครับลูกศรตัวนี้ปึ๊บเห็นอะไรไหมเอ่ยตอนนี้เสาผมขยับได้ครับผมก็เอาเสาผมมาวางในตำแหน่งครับเสร็จแล้วก็ดูนะครับเสร็จแล้วผมก็อดแป๊บนึงเสียงมันสะท้อนเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีก็คือเห็นไหมครับเปิดเลเยอร์ขึ้นมาผมแตะเลื่อนไปทางซ้ายจะเจอคำว่า duplicate ตัวนี้กดเข้ามาครับเขาจะ copy column ให้เห็นไหมครับ copy column ให้เสร็จแล้วผมก็มากดแตะที่ลูกศรตัวด้านบนครับเห็นอะไรไหมครับผมได้เสาขึ้นมา1 อันครับแล้วผมก็ขยับได้อิสระแบบนี้นะครับดูพิเคทอีก1 ครั้งกดลูกศรเห็นไหมครับเขามีล็อกแกนให้ด้วยนะเส้นฟ้าๆนิดๆดูนะครับแตะเลเยอร์เลื่อนไปทางซ้ายดูพิเคทติ๊กลูกศรข้างบนครับเสร็จแล้วติ๊กลูกศรออกยกเลิกคำสั่งตอนนี้ผมได้เสา
แล้วก็ผนังแล้วเห็นไหมคราวนี้พอเราได้เสาปุ๊บเราควรจะต้องเมิร์จมันครับเมิร์จก็คือรวมให้มันเป็นเลเยอร์เดียวแบบนี้นะเพื่อที่เราจะได้ปิดและเปิดเลเยอร์ได้เพราะเสาอาคารเราไม่ยุ่งกับมันอยู่แล้วพอทำเสร็จเราก็รวมกรุ๊ปได้เลยนะครับคราวนี้เราได้แล้วเอาให้เรียบร้อยหน่อยก็คืออันนี้เป็นตัวแปลนใช่ไหมเลือกที่เลเยอร์3ขอรีเนมหน่อยนะครับเป็นกรอบอาคารเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับเลือกที่กรอบอาคารแล้วผมจะทำอะไรครับผมจะลบลืมปิด drawing assist นะครับถ้าเราเปิด drawing ไว้เนี่ยมันจะลบแบบอิสระไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะล็อกแกน x แกน y ไว้ก็ลบอิสระได้แล้วอันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดเรียบร้อยมากนะครับใครเอาไปทำก็ให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับเราได้แล้วครับเสร็จแล้วกลับไปที่คอลัมน์อันนี้เราต้องการถมผนังใช่ไหมครับผมเลือกกรอบอาคารผมบวกเลเยอร์นะครับแล้วก็แตะที่เลเยอร์รีเนมพิมพ์ว่าอะไรดีความหนาผนังแล้วกันพิมพ์ตรงตัวนี่แหละนะครับความหนาผนังทำยังไงครับง่ายๆเลยเปิด drawing assist หน่อยนะครับแล้วก็เป็นลบอยู่โทษทีเลือกหัวปากกาดูนะครับเราก็เห็นไหมคุณได้ความหนาผนังแล้วนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าเว้นที่ว่างไว้เหมือนแบบเขาเรียกอะไรฉาบปูนนะครับนี่ผมก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับได้แล้วนี่ครับคุณได้แปลนแล้วที่เหลือก็คือการจัดเฟอร์นิเจอร์เหมือนที่ผมทำตัวนี้ไว้ให้นะครับแบบนี้ก็คือการเทียบมาตราส่วนในตารางนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าผมทำแบบนี้ไว้นะครับผมจะเทียบมาตราส่วนยังไงเรามาเทียบที่ข้างนอกก่อนครับเทียบที่ข้างนอกก่อนอย่าลืมนะสร้างเลเยอร์ใหม่ด้วยทุกครั้งนะครับเพื่อที่เวลาเราจะแก้ไขเราก็ปิดเปิดได้นะครับเปิดเลเยอร์ขึ้นมา1อันนะครับแล้วเรามาลองดูมาตราส่วนกันของผมคือ4ช่องเท่ากับ1เมตรครึ่งหนึ่งอันนี้1เมตรอันนี้50ครึ่งหนึ่งของ50ก็คือ25เห็นไหมครับ4ช่องเท่ากับ50เซนคราวนี้วิธีการทำเฟอร์นิเจอร์เข้าเอามาใส่ในแปลนให้ทำเหมือนเสาครับดูนะผมก็เปิดขึ้นมานะครับเปิดเลเยอร์ใหม่แตะเปลี่ยนรีเนมพิมพ์คำว่าเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ MOV move MBLE movable ก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะครับเสร็จแล้วอย่าลืมเปิด drawing assist เพื่อเราจะเขียนเห็นไหมครับ4ช่องเท่ากับ50เซนใช่ไหมผมต้องการเฟอร์นิเจอร์ขนาด50เซนนะครับผมก็เขียนเปลี่ยนไซส์ปากกาก่อนไอ้เจ้ากล่องตัวเนี้ยมันก็จะอยู่กับเลเยอร์ตัวนี้เสร็จแล้วทำไงครับเลือกที่ลูกศรแล้วก็
อุ้ยขอโทษเอาใหม่เลือกลูกศรโอ้ยเขียนไปเลยอ่ะไม่เป็นไรเลื่อนไปก่อนนะครับเห็นไหมเราก็จะได้กล่องเฟอร์นิเจอร์มาวางครับอยากได้ชิ้นที่2เลื่อนไปทางซ้ายดูพิเคทครับแล้วถ้าเราอยากจะให้รู้ว่ามันคือเฟอร์นิเจอร์อะไรใส่สีได้ไหมใส่ได้ครับเลือกสีเลยใส่เข้าไปใส่ครับอุ้ยต้องเลือกเลเยอร์ก่อนนะครับสีใส่เข้าไปเห็นไหมครับเราได้เจ้าตัวเฟอร์นิเจอร์โต๊ะหัวเตียงแล้วผมทำเป็นห้องนอนแล้วกันเนาะทีนี้ผมมาดูที่เตียงครับเตียงผมต้องการผมเปลี่ยนชื่อเป็น bed bed ผมต้องการเตียง2 เมตรคูณ 2 เมตรเปลี่ยนเป็นดำเปิด drawing ครับปื๊ด2 เมตรใช่ไหม1 เมตร4 ช่อง1 เมตร2 เมตรเหมือนเราสร้างเพจเฟอร์นิเจอร์ครับสร้างไว้ก่อนเสร็จแล้วเห็นไหมครับได้แล้วเฟอร์นิเจอร์เบสกดที่ลูกศรครับอันนี้เหมือนเราสร้างเฟอร์นิเจอร์ไว้ข้างนอกทีละตัว2 ตัวแล้วก็มาจัดวางได้ครับโดยการที่เราแค่เลือกกดลูกศรเห็นไหมครับอุ้ยอย่าไปขยายมันนะ move มันอย่างเดียวmove มันแบบนี้นะครับเลือกเลเยอร์เลือกลูกศรแล้วก็เคลื่อนย้ายมันเอาเตียงก่อนเอาเตียงมาวางที่นะครับผมอยากได้เตียงอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเอาหัวเตียงมาชนก็เลือกหัวเตียงนะครับอันนี้เห็นไหมครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับพอเราเลือกเตียงเราก็เปลี่ยนสีให้เตียงเป็นไหนก็ได้แล้วแต่เราเห็นไหมครับได้แล้วไม่ยากเลยทำง่ายๆมากนะครับอันนี้คือวิธีการหามาตราส่วนด้วย TrueGrid นะครับด้วย TrueGrid แล้วก็เพื่อเทียบมาตราส่วนเขียนแปลนนะครับทำแปลนทำรูปด้านซึ่งจริงอาจารย์ทำคลิปรูปด้านไว้แล้วนะครับเข้าไปดูได้คลิปรูปด้านการเขียนรูปด้านแล้วก็การใส่วัสดุคราวนี้เนี่ยพอเราเอามาเขียนเป็นแปลนมันใช้หลักการเดียวกันครับคือเทียบมาตราส่วนด้วยตารางของ TrueGrid คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับเราจะใส่ dimension อันนี้เวลาเราเขียนแบบอะไรก็แล้วแต่เราต้องใส่เส้นบอกขนาดเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่เส้นบอกขนาดกันครับทำยังไงเส้นบอกขนาดนะครับทำเหมือนเฟอร์นิเจอร์เลยเลือกเลเยอร์ขึ้นมากดบวกเปลี่ยนชื่อครับ dimension ทำไมต้องทำไว้ครับเพื่อให้มันแยกชิ้นมันจะได้ไม่มีปัญหาตอนเราแก้ไขงานครับอันนี้พอทำเสร็จปุ๊บเลือกสีปากกานะครับเป็นสีดำอย่าลืมกดเปิดแตะข้างหน้าครับกดเปิด drawing axis ไว้เพื่อที่เราจะหา dimension ใส่แบบนี้เห็นไหมครับแล้วเป็นไงครับนี่เลเยอร์ก็จะเป็นแต่ dimension แบบนี้นะครับเขียนง่ายๆครับเขียนง่ายๆไม่ยากเลยแบบนี้นะครับ
ใส่เส้นเฉียงหน่อยแค่นี้เองครับเราก็จะได้ดิเมนชันเราอยากบอกตรงไหนเราก็เลือกใส่บอกไปแบบนี้นะครับเตียงหัวเตียงเสร็จแล้วก็ทำเส้นเฉียงทีนี้เส้นเฉียงเนี่ยครับเห็นไหมเวลาเราล็อกdrawing axis แล้วเนี่ยเส้นมันจะตรงใช่ป่ะอย่างเงี้ยเราสามารถค้างปากกาไว้ได้นะครับเพื่อให้เขาหมุนอิสระได้ดูนะสมมุติอาจารย์เขียนงี้ปุ๊บเห็นไหมแล้วอาจารย์ยังไม่ปล่อยปากกาครับเส้นมันก็จะอิสระเราก็จะกำหนดให้เขาเฉียงได้ขออันดูกลับก่อนนะทำเส้นเฉียงดูนะครับขีดปุ๊บค้างไว้ปล่อยขีดปุ๊บค้างไว้แล้วก็ปล่อยขีดปุ๊บค้างไว้แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับคุณได้ดิเมนชันแล้วก็เวลาจะทำตัวเลขก็ควรมีเลเยอร์อีกครับรีเนมใช้เป็นเลขบอกขนาดก็ได้ครับเราทำเป็นเลเยอร์ทุกอันครับเวลาแก้ไขมันจะง่ายสมมุติอันนี้เท่าไหร่นะเราก็ใส่ 4.00 เตียงเท่าไหร่นะ 2.00 หัวเตียง 0.50 ฝั่งนี้ 0.50 เห็นไหมครับเขียนได้แล้วคราวนี้ไหนๆจะทำแปลนแล้วใส่พื้นไปเลยแล้วกันนะครับวิธีการใส่พื้นครับให้เราไปที่ประแจนะครับแล้วก็หาคำว่า add ตรงนี้เราจะใช้นะครับ add a photo insert a photo ขอโทษทีครับ insert a photo เพื่อไปหารูปวัสดุที่เราจะเอามาใส่รูปผมเอาเป็นพื้นหินตัวนี้เห็นไหมเอ่ยมาแล้วเวลาเราทำเลเยอร์ครับมันดีตรงไหนครับทุกอย่างเราทำเป็นเลเยอร์ใช่ไหมเห็นไหมหินมันอยู่บนสุดเราจะมาวางไว้ใต้เตียงครับวิธีการก็คือเอามาปากกาแตะไว้นะครับแล้วก็ดึงลงมาครับให้เขาไม่อยู่ใต้เตียงแล้วนะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลือกเลเยอร์ที่เป็นหินนะครับกดที่ลูกศรตัวบนครับแล้วก็มาเลือกตอนนี้มันเป็นยูนิฟอร์มคือการขยายแบบสมมาตรเราไม่อยากขยายแบบสมมาตรเรามาเลือกที่ฟรีฟอร์มครับฟรีฟอร์มคืออะไรมันดึงได้ทีละมุมแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็กดติ๊กที่ลูกศรออกจบไหมได้วัสดุพื้นแล้วอันนี้ตัวที่มันเกินเข้ามาในเสาก็ลบดีครับปรับ opacity ลงนิดนึงให้เห็นพื้นที่เสาเสร็จแล้วก็ลบครับแต่ลบเนี่ยต้องอย่าลืมว่าอย่าไปติ๊ก drawing assist ไว้นะครับเอาออกต้องเอาออกมันจะได้ลบอิสระแบบนี้ลบแบบนี้เลยครับนี่ครับหลักการเดียวกันกับการใช้วัสดุในการเขียนรูปด้านเลยครับเหมือนกันเลยได้แล้วครับ dimension furniture แล้วก็วัสดุพื้นเห็นไหมครับเรียบร้อยเราสามารถเขียนเป็นแบบมีมาตราส่วนลงไปในกระดาษได้แล้วเวลาคุณเซฟออกไปคุณไปปริ้นเป็นขนาดที่คุณสร้างนะ A3 คุณเอาสเกลวัดสัดส่วนมันจะเป๊ะนะครับเพราะว่าเราได้เทียบมาตราส่วนไว้แล้วสเกลวัดไม่ได้พูดผิดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มาตราส่วนสเกลแต่ว่ามันจะผิดพลาดน้อยมากนะครับผิดพลาดน้อยมากคราวนี้ต่อมาครับเรามาดูอีกวิธีหนึ่งคราวนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับการเอา TrueGrid
ไปเขียนเป็นภาพ perspective ครับเอ๊ะอาจารย์ใช้เป็น 2 point นี่หว่าเป็น perspective แล้วธุรกิจเกี่ยวอะไรกันธุรกิจจะเป็นตัวให้เราหามาตราส่วนก่อนครับเช่นขนาดความกว้างของผนังห้องที่เราจะเขียน perspective เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะแบ่งเป็นเมตรได้เป๊ะหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาใช้ธุรกิจกันครับเราจะรู้เลยว่ามันแบ่งยังไงเดี๋ยวตามมาดูครับคราวนี้ธุรกิจเนี่ยผมขออนุญาตปิดเลเยอร์ทุกอันก่อนนะก็ปิดไปสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาก่อนครับคราวนี้มาดูธุรกิจมันคือตารางอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะแบ่งแบบนี้ครับดูนะครับสมมุติว่าเราใช้วิธีล่างก่อนล่างแบบนี้ก่อนก็ได้เราจะเขียน perspective จุดเดียวใช่ไหมเราล่างก่อนล่างฟรีฟอร์มไปเลยครับไม่ฟรีฟอร์มก็ได้เดี๋ยวจะงงเปิด drawing ก่อนเดี๋ยวเราจะล่างแบบฟรีฟอร์มล่างกรอบคร่าวๆก่อนสมมุติผมจะเขียนตรงนี้แล้วก็ผมอยากได้เมตร 1 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตรอย่างเมื่อกี้ก็แปลนเรามีแปลนที่มีขนาดห้อง4 เมตรใช่ไหมผนังห้องเรา4 เมตรเนี่ยเราได้แล้วผนังห้อง4 เมตรแบ่ง4ช่องเล็กเท่ากัน1 เมตรเหมือนกันเลยครับเสร็จแล้วทำยังไงครับเราได้แนวนี้นะ1 เมตรแบบนี้นะเสร็จแล้วกลับไปที่รูปประแจครับกลับไปที่ Canvas กลับไปที่ Edit Drawing Guide ครับเราเข้ามาที่ Perspective ครับเข้ามาทำไมครับเข้าเพื่อมาหาจุด VP แบบนี้ครับแล้วก็ขยับลงขึ้นลงระดับความสูงสายตาขึ้นลงเสร็จแล้วก็กดดันเข้าไปครับแล้วเราก็มาสร้างแบบนี้เอาใหม่ก่อนเดี๋ยวจะงงผมว่างงแน่เลยใช้วิธีนี้นะครับกลับไปที่ธุรกิจเราใส่เส้นพื้นก่อนกลับไปที่ธุรกิจเราใส่เส้นพื้นเรานับเลยครับนี่คือ1 เมตร 2 เมตร 3 เมตรห้องเราสูงเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่บ้านก็2 เมตร 80ครึ่งหนึ่งคือ2 เมตร 50แปลว่าอยู่ที่เส้นบนนี้โดยประมาณนะครับก็จะเท่ากับว่าดูนะครับก้อนนี้นะคือผนังด้านในของภาพ Perspective นะครับเสร็จแล้วกลับไปที่ประแจ Edit เข้าที่ Perspective เอาใหม่กำหนดจุดใหม่เรา delete ทิ้งได้ครับเราจะเอาจุด VP สูงขึ้นมาประมาณสัก1.10 เมตรอยู่ในช่องประมาณ3/4เขียน Perspective เดียวนะครับประมาณนี้เห็นไหมอยู่สูงกว่าเส้น1 เมตรข้างล่างเสร็จแล้วกดดันอันนี้เราก็มาใช้ Perspective ได้แล้วครับเห็นไหมครับอันเนี้ยผนังไอ้ตรงเส้นสีเข้มๆเนี่ยน้องๆนักศึกษาหรือท่านอื่นก็ไม่ต้องมานั่งกะแล้วว่าเฮ้ยฉันจะแบ่งครึ่งหนึ่งมันจะครึ่งหนึ่งเท่ากันจริงไหมมันจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสจริงหรือเปล่าเราใช้ธุรกิจร่วมกับ Perspective ครับเราจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเป๊ะเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราทำเส้นแบบนี้เราจะได้สามารถหามาตราส่วนแบ่งครึ่งของสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ครับ
มันจะเป๊ะเลยก็จะกลับไปที่คลิปที่แล้วที่อาจารย์ทำนะครับคลิปที่แล้วที่อาจารย์ทำก็คือการหามาตราส่วนวัดขนาดพื้นที่นะครับตรงนี้คือ1 เมตรช่องนี้คือ50เห็นไหมครับแล้วถ้าเราแบ่งครึ่งช่องย่อยช่องนี้เท่ากับ25หลักการเดียวกันเลยครับการเทียบสัดส่วนและมาตราส่วนแบบนี้นะครับอันนี้เราก็จะสามารถเขียน perspective ของเราได้มีสัดส่วนที่ถูกต้องครับนะครับเราสามารถถ่ายระยะจากเส้นจุดตัดทั้งหมดของผนังด้านในออกมาแบบนี้ได้หมดเลยเห็นไหมครับผนังด้านข้างจากตัวนี้เส้นบนนี้ถึงเส้นล่างก็คือ1 เมตรเห็นไหมครับ1 เมตรแล้วก็80 เซนคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูครับเราก็ใส่เส้นพื้นเป็นเส้นตัดแบบนี้แล้วเราก็ถ่ายระยะจากเส้นตัวนี้มาออกมาแบบนี้เห็นไหมครับจะเกิดจุดตัดตรงนี้นะครับเราก็ขีดเป็นเส้นแนวนอนเกิดจุดตัดตรงนี้เราก็ขีดเป็นเส้นแนวนอนเกิดจุดตัดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับทุกอย่างเกิดจากเส้นเฉียงเพื่อหาความลึกของห้องแล้วพอเราเจอจุดตัดระหว่างเส้นแนวเส้นจากผนังถ่ายลงมานะครับแบบนี้แล้วเราก็ตัดเส้นเฉียงจากมุมห้องจนถึงปลายห้องอันนี้เรากำหนดได้เองจะเอาความลึกห้องเท่าไหร่มันก็จะเกิดจุดตัดแต่ว่าตอนนี้เราก็จะได้ความลึกห้องที่1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตรเห็นไหมครับได้แล้วครับการสร้างสเกลของ perspective เสร็จแล้วเห็นจุดตัดพวกนี้ไหมครับดึงขึ้นผนังครับดูนะครับดึงขึ้นผนังครับดึงขึ้นผนังขึ้นไปเราก็จะได้ตารางมาตราส่วนอยู่ที่ผนังครับเสร็จแล้วจุดตัดวิ่งผ่านฝ้าไปครับจุดตัดวิ่งผ่านฝ้าไปครับวิ่งผ่านไปแล้วจุดตัดด้านบนและล่างจะตรงกันตัดลงมาครับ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 เห็นไหมครับเราได้มาตราส่วนทั้งพื้นผนัง3 ด้านผนัง3 ด้านนะครับพื้นด้วยแล้วก็ฝ้าเพดานด้วยครับง่ายไหมคราวนี้ทำไมเราทำแบบนี้มาตราส่วนแบบนี้มันทำไปเพื่ออะไรดูนะครับมันทำไปเพื่อตัวนี้ครับเดี๋ยวดูนะผมจะเมิร์จดาวมันลงมาเรื่อยๆครับผมจะรวมเลเยอร์ก่อนส่วนเส้นบอกขนาดรวมด้วยแล้วกันเมิร์จมันเป็นเมิร์จดาวนะครับเมิร์จดาวก็คือรวมเลเยอร์ข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาเลเยอร์ขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วก็ถ้าอยากเมิร์จอะไรข้างล่างก็รวมขึ้นมานะครับแบบนี้ครับเห็นปะสมมุติว่า
ผมเขียนตีบฟรีฟอร์มนี่นะปรับเป็นยูนิฟอร์มก่อนนะครับเวลาย่อขนาดนี่แบบนี้แล้วผมก็เอาเขาขึ้นมาไว้ข้างบนเห็นไหมครับเขาก็จะทับผมจะเขียน perspective ด้านนี้ก็คือมองจากทางนี้เราจะมองจากทางนี้เข้าไปครับเห็นไหมเราจะมองจากอันนี้เข้าไปนี่คือโคนมุมมองทางนี้เราก็จะมองแบบนี้แล้วเวลาเราทำครับ perspective มันจะเทียบกับตัวแปลนนี่แหละครับเตียงผนังอยู่ตรงไหนนะครับเตียง2 เมตรก็จะอยู่ตรงนี้อาจารย์ขอปรับก่อนนะปึ๊บ2 เมตรคูณ2 เมตรเห็นไหมครับมันก็จะเทียบอิงตำแหน่งมาจากเจ้าตัวแปลนของเรานี่แหละอันนี้ไอตัวนี้50 เซนทำยังไงเดี๋ยวเรามา50 เซนคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมมาหาครึ่งก่อนมาหาครึ่งก่อนเห็นไหมครับจุดตัดตรงกลางนั่นคือครึ่งหนึ่งเราได้แล้วเนี่ยครับเราได้แล้วครับหัวเตียงด้านซ้ายคืออันนี้นะครับอันนี้ก็ดึงระยะเข้าไปข้างในเราก็จะได้เห็นไหมครับหัวเตียงด้านในก็คือตัวนี้อาจารย์เชื่อมโยงให้ดูอันนี้เตียงอันนี้หัวเตียงเห็นหรือยังครับมันคือการถ่ายระยะจากเจ้าตัวแปลนข้างบนที่เราทำนี่แหละนะครับคราวนี้เห็นไหมครับว่าเวลาเราเขียนมาตราส่วนไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับแล้วเราก็แบ่งเป็นเลเยอร์ทำงานเป็นพาร์ทนะครับซึ่ง Procreate สามารถทำงานแบบนี้ได้นะครับเพื่อให้น้องๆศึกษาลองไปฝึกดูนะครับลองเขียนดูแล้วมันจะเข้าใจมุมมองภาพ perspective ได้ง่ายขึ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่ต้องการใช้ Procreate เอาไปเขียนงานแบบ Interior แบบนี้หรือว่าต้องการหาขนาดสัดส่วนโดยการใช้วิธีการเทียบมาตราส่วนจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก่อนจบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับหรือเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่เพจ Facebook ของอาจารย์ก็ได้นะครับโอเคครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนเทคนิคทริคดีๆอย่างนี้อีกนะครับโอเคครับคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ